6 โมงเย็นนะคะและสวนสัตว์ที่นี่ก็ปิดวันจันทร์ด้วยนะคะวันนี้เราก็เอาอาหารแมวแล้วก็เอาเมล็ดทานตะวันมาบริจาคนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรคะตรงด้านล่างเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรแล้วแม่ต้องกดไอ้นี้ป่ะคะเดี๋ยวตรงนะกดสีแดงอย่างเดียวเหรอคะลูกน้องเม่นเหรอคะนี่เม่นแคะอันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเม่นต้องรูปจากข้างหน้าไปข้างหลังใช่ไหมใช่ครับหรือว่าไม่ควรรูปอันนี้คือรูปมันก็รูปเหมือนน้ำคือเนี่ยครับรูปก็ได้ปกติแต่เราอย่างรูปนี้มันร้อนแล้วมันจะทิ่มเราเองน้องเหมยลี่อยากจะทำร้ายเราหรอครับมีแต่เราจะมาอุ้มเม่นไหมอุ้มนี่ไหมครับอุ้มขาวไหมตัวขาวจะนิ่งหน่อยตัวนี้วิ่งอยู่นิ่งๆแน่ถ้าไม่อยู่นิ่งเนี่ยจะไอ้นี่นะเวลาอุ้มแบ2 มืออย่างนี้นะครับแบกว้างๆครับมันจะได้น้องมันจะได้ไม่หล่นนี่ของขาว
คนกำลังกินข้าวอยู่นางอายอันนี้คือนางอายเมื่อกี้คือที่สวนสัตว์ฝนตกนะคะเราก็เลยจะกลับมาที่บ้านเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วเรามาสรุปกันดีกว่าเลยนะคะว่าเมื่อกี้ไปเจออะไรมาบ้างกรงแรกที่เห็นเลยนะคะก็จะมีปลาสวายเผือกปลาบึกปลาออสการ์แล้วก็มีเป็ดนะคะกรงต่อไปก็จะเป็นนางอายแล้วก็จะมีกระรอกลิงแล้วก็นกต่างๆนะคะและที่สวนสัตว์ก็มีแมวเยอะมากๆเลยค่ะด้านในสวนสัตว์อีกทีนะคะมันจะมีเป็นห้องนะคะแล้วก็จะเป็นมีเม่นเนาะแล้วเม่นเนี่ยมันก็สามารถจับได้ด้วยนะคะแล้วหนูเอาออกมาจับน่ารักมากเลยค่ะแล้วต่อมาก็จะมีเป็นเต่านะคะแต่มันซุกอยู่ก็เลยอดเจอแล้วก็มีจระเข้ยักษ์ด้วยค่ะ2 ตัวแล้วก็มีจระเข้แคระมีอีกัวน่าหลายๆตัวเลยอะค่ะแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ